ศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกันแต่ใช้ต่างกัน 1. เฉโก ฉลาดในการทำความผิดทำชั่ว การหากินตามปกติธรรมดา โลก กุสโล ฉลาดในการตัดความชั่ว โกวิโท ฉลาดในการประพฤติธรรมในการทำความดี บัณฑิโต ฉลาดในการทำด้วยปัญญา 2. วินา เว้นอย่างสูง เว้นพลัดพรากคือขาดเสียมิได้ เช่น ผัวเว้นเมีย เว้นพระพุทธเจ้าเป็นต้น วัชเชตวา เว้นหมดไม่มีเหลือ และเว้นเฉพาะเรื่องไม่ดีเรื่องเสียทเปตวา เว้นไว้ส่วนหนึ่งจากหลายๆส่วนโดยเอาไว้ส่วนหนึ่ง อัญญตระ เว้นในกรณีพิเศษเช่น เว้นจากฝัน เว้นที่เป็นข้อยกเว้น 3. นิสสายะ อาศัย สถานที่ ตระกูล บุคคล เครื่องอุปโภคบริโภค อาศัยเป็นอยู่ ปฏิจจะ อาศัยของไม่มีรูป เหตุการณ์ และอารมณ์ อุปาทายะ อาศัยกิเลส สัตว์ และบุคคล อาศัยแนบชิด อาคัมมะ อาศัยสิ่งไม่มีตัวตนในเรื่องดี เช่น อาศัยนิพพาน ความไม่ประมาท อันวายะ อาศัยวัย ความเจริญ การสืบพันธุ์ อาศัยแบบเป็นไปตามธรรมชาติ 4. ไวยาวัจจะ ความขนขวายทางกาย ช่วยด้วยกำลังกาย อุสุกะ ความขนขวายทางกายและทางใจ 5. พุนชติ บริโภคทางปากโดยตรง ปริพุนชติ บริโภคด้วยการใช้สอย 6. เนติ อาเนติ นำสิ่งที่มีชีวิตไป หรือนำสิ่งที่มีชีวิตมา หรติ อาหรติ นำสิ่งไม่มีชีวิตไป หรือนำสิ่งไม่มีชีวิตมา วงเล็บวหติ ข้อ 7. ปริสิตวา เข้าไปสู่สถานที่ เข้าไปทั้งตัว เอาตัวเข้าไป สมาปัชชิตวา เข้าฌาน เข้าสมาบัติ 8. นิคขมิตวา ออกจากที่อยู่อาศัย ออกมาทั้งตัว เนกขัมมะ ออกจากกาม ออกบวช วุฏฐายะ ออกจากฌาน ออกจากสมาบัติ วุฏฐานัง ออกจากครรภ์ นิสสารนัง ออกจากทุกข์ ออกจากโลก 9. วิหารติ อยู่แบบมีคุณธรรมของผู้ทรงศีล เช่น พระพุทธเจ้า วสติ อัจฉติ อยู่แบบชาวบ้านทั่วไป ปฏิวสติ
อยู่แบบประจำไม่โยกย้าย อยู่แบบตั้งถิ่นฐานอาศัย นิวสติ อยู่ประจำแต่อาจโยกย้ายแบบพักชั่วคราว อุปวสติ อยู่แบบชั่วคราวแบบพักอาศัยไม่นาน อธิวสติ อยู่แบบสิงอยู่เป็นการอยู่ของเทวดาผู้ปีศาจต่างๆ อัจฉาวสติ อยู่แบบครอบครองเป็นเจ้าของ โหติ อยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่อยู่ของตน เช่น พระอยู่ในบ้าน และความอยู่ของวัตถุสิ่งของทั้งหมด 10. อามันเตสิ เรียกผู้อยู่ใกล้มองเห็นตัวตนกัน มักมีอิทธิรับ ปักโกสติ เรียกผู้อยู่ไกลซึ่งมองไม่เห็นกัน แต่เรียกได้ยิน ไม่มีอิทธิรับ ปักโกสาเปติ เรียกผู้อยู่ไกลมองไม่เห็น และเรียกไม่ได้ยินให้ผู้อื่นเรียกต่อ 11. นิพพัตโต บังเกิด เกิดในกำเนิดต่างๆ เกิดเรื่องราวสุขทุกข์ อุปันโน เกิดขึ้น เกิดในกำเนิดต่างๆ เกิดเรื่องราวเกิดเหตุการณ์ ชาโต เกิด คนเกิด สัตว์เกิด ความดีใจเสียใจเกิด และเกิดเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่เหมือนเดิม เช่น ปาโป ชาโตติ 12. อนุชชวิกะ ควร มักเรียงไว้หลังศัพท์อื่น เช่น ตถะนุชวิกัง อนุรูปะ ควร มักเรียงไว้หลังศัพท์อื่น เช่น คณานุรูปัง ปฏิรูปะ ควร มักเรียงไว้หน้าศัพท์อื่น 13. ขาทติ กินของแข็งที่ต้องเคี้ยวด้วยฟัน กินผลไม้ การกินของสัตว์ พุนชติ กินธัญชาติคือกินข้าวต่างๆ ปิวติ กินของเหลว ของที่ใช้ดื่ม เช่น น้ำ ข้าวยาคู อนุพุนชติ กินบุญ กินบาป วงเล็บเสวย 14. ชายี เป็นกริยาของผู้เกิดคือลูก วิชายิ เป็นกริยาของผู้ให้เกิดคือแม่ วงเล็บคลอด 15. โอโรยหะ อาโรยหะ ลงหรือขึ้นจากที่สูง เช่น บันได ภูเขา หลังสัตว์ อุตตริตวา โอตริตวา ขึ้นหรือลงสู่ที่ต่ำ เช่น ขึ้นจากน้ำ ลงแม่น้ำ 16. ทิฏฐิ เห็นดี เห็นชั่ว เห็นด้วยใจ ทัศนะ เห็นด้วยปัญญา เห็นด้วยตา เห็นด้วยการมองดู 17. ทาเรติ กั้นร่ม วงเล็บ
ห่มจีวรสวมรองเท้าปิทหติกั้นทำนบวงเล็บอุทกะโสตังปิทหตินิวาเรติกั้นอันตราย วงเล็บอันตรายังนิวาเรติ 18. ทัสเสติ แสดงรูปธรรม แสดงสิ่งที่มองเห็นได้ แสดงแบบชี้แจง เทเสติ ทีเปติ แสดงนามธรรม แสดงอธิบาย 19. วิมติ สงสัยสิ่งที่เคยมีมาแล้วแต่จำไม่ได้ชัดเจนแน่นอนกังขา สงสัยสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนและอยากจะรู้สังสโย สงสัยเรื่องทั่วไป 20. ทวิ ใช้กับสิ่งที่มีทั่วไปอภุอุพยะ ใช้กับสิ่งที่มีเป็นคู่อยู่แล้วโดยธรรมชาติ 21. กลาปะ หางที่เป็นกรรมเป็นพุ่มไม่มีเนื้อเช่นหางม้าหางไก่นางคุถะ หางเนื้อมีกระดูกเช่นหางวัวหางควาย 22. อัคคะ ปลายที่อยู่ข้างบนยอดอันตะโกติ ปลายที่อยู่ข้างซ้ายขวามัทธกะ ปริโยสานะ ปลายที่อยู่ล่างปลายสุดปริยันตะ ปลายรอบๆขอบวงสิขะ สิขระ ปลายแหลมยอดแหลม 23. อาหะ กล่าวเรื่องสั้นๆไม่กี่ตอนกล่าวตอบโต้กันมีอิติรับกเทสิ กล่าวเรื่องที่ยาวเป็นเรื่องราวพนติ กล่าวสวดวงเล็บสรพัญญะปะทะติ กล่าวสวดเป็นแบบแผนทาสติ กล่าวแบบผู้ใหญ่วะทะติ กล่าวฝ่ายเดียว 24. อรหัง ใช้กับพระพุทธเจ้าเท่านั้นอรหา ใช้กับสาวกหรือพระอรหันต์ในลัทธิอื่นอลังการะ อาภราณะ เครื่องประดับทั่วไปอาภรณะ เครื่องประดับทั่วไปปิรันธนะ เครื่องประดับเฉพาะอย่างเฉพาะอย่าง 26. อาลาหณะ ป่าช้าที่ใช้เผาศพสุสานะ ป่าช้าที่ใช้เก็บศพ 27. เวเสนะ ใช้สำหรับคนแปลงร่างเป็นนั่นเป็นนี่ 28. เฉตวา ตัดกิเลสต่างๆและตัดสิ่งของเช่นต้นไม้ชินทิตวา ตัดสิ่งของตัดต้นไม้ไม่ใช้สำหรับตัดกิเลส 29. ปฏิวิงส
ส่วนสิ่งของปเทสะส่วนที่เป็นผืนเช่นแผ่นดินภาคะส่วนแห่งธรรมส่วนความดีส่วนบุญโกฏฐาสะส่วนแห่งบุญ30นิคคันหาติข่มคนหรือสัตว์วิคัมภติข่มกิเลสข่มปีติ31นิวาเรติห้ามคนห้ามสัตว์แบบใช้มือโบกห้ามนิเทเสติห้ามใจตนเองห้ามความชั่วปฏิคิปิห้ามหรือคัดค้านผู้อื่น32อุสสาเปติยกของให้สูงขึ้นยกธงโอโรเปติยกคนวงเล็บอุ้ม33อุยโยเชสิส่งไปอย่างมีเกียรติส่งคนมีเกียรติตามส่งเปเสสิส่งไปอย่างสามัญธรรมดาปหินิส่งของหรือส่งข่าวอนุคัชชติตามไปส่งวงเล็บคน34อาจิคิบอกเรื่องเล็กๆบอกเฉพาะคนอาโรเจสิบอกเรื่องสำคัญบอกเรื่องราวบอกแก่คนหมู่มาก35สยตินอนแบบผู้ใหญ่นอนในบ้านนอนกลางคืนนิปัชชตินอนในที่ไม่ใช่ที่นอนนอนแบบไม่สบายสัตว์นอน36นิทธายิหลับกลางวันหลับนอกเวลานอนสุปฏิหลับกลางคืนหลับสนิทหลับฝัน37คีวะลำคอทั้งหมดคะละรูคอหอยอาหารเข้าไปขันทะก้านคอ38อาทีนะโวโทษความเสียหายในตัวโทษเศร้าหมองอวันนังโทษที่น่าติเตือนไม่น่าสรรเสริญวัชชังโทษที่ควรงดเว้นโทษทางพระวินัยขลิตังโทษที่เกิดจากความพลั้งเผลออปราโทโทษอันเป็นความผิดทางกายวาจาใจอัจจโยโทษที่ล่วงเกินโทสะโทษอันเป็นกิเลสความผิดเสียหาย39ภูมิดินที่อยู่ด้านบนพื้นดินหน้าดินปฐวีดินที่อยู่ลึกดินชั้นล่างดินที่เป็นธาตุ40อาโปน้ำที่เป็นธาตุเดิมอุทกังอุทังทะกังน้ำใช้ทั่วไปปานียังน้ำดื่มปริโภชนียังน้ำใช้น้ำที่คั้นจากผลไม้และผสมกับสิ่งอื่น41วาโยลมที่เป็นธาตุเดิมวาโตลมธรรมดาลมที่พัดไปมาอัสสาสะปัสสาสะลมหายใจเข้าออก
42เตโชไฟอันเป็นธาตุดินธาตุเดิมอัคคิไฟที่มีแสงสว่างไฟกิเลสปาวะโกไฟป่าไฟไหม้บ้านเรือนไฟเกิดจากผลบาป43อุปติตวาเหาะไปไม่หวนกลับมาอีกอัปพุคันตวาเหาะขึ้นไปแล้วกลับลงมาอีก44โอตาเรตวาวางของที่แบกหามมาลงไว้ทเปตวาวางของที่ถือมาลงวางของเล็กๆไว้45โอโลเปติมองดูด้วยตาเนื้อโวโลเกติมองดูด้วยตาปัญญาหรือดูด้วยญาณ46อุทะระท้องใส่ข้าวท้องด้านนอกกุจฉิท้องใส่ลูกท้องด้านในถัญญะนมผู้หญิงที่มีน้ำนมเลี้ยงลูกได้วงเล็บเต้านมฐะนะนมที่ไม่มีน้ำนมวงเล็บนมผู้ชาย48อรัญญะป่าเล็กๆป่าที่มีคนอยู่ได้วนะป่าใหญ่ไม่มีคนอยู่49จักขุตาส่วนในประสาทตาอัคคิตาส่วนนอกลูกตา50จักขุทุพละคนตามืดตามัวอันทะจักขุคนตาบอด51หิริอายใจตนเองรัชชาอายคนอื่น52ศรัทธาใช้กับพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวสัทธาโรใช้กับศาสดาในศาสนาอื่น53พันธิตวาผูกอย่างหลวมๆผูกเป็นพิธีเวเถตวาผูกอย่างแน่นหนาผูกมิดชิด54อุปันโนเกิดแล้วไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือไม่อุปันโนโหติเกิดแล้วแต่แน่ใจว่ายังเป็นไปอยู่อุปัชชิเกิดแล้วแน่ใจว่าผ่านไปแล้ว55บุโถเป็นกริยาของปัญหาที่ถูกถามปุจฉิโตเป็นกริยาของคนที่ถูกถาม56ยาจติขอทั่วไปภิกขติขอแบบพระขอแบบแสดงอาการที่ต้องการวาเรติขอพรขอลูกสาววิญญาเปติออกปากขอ57ปฏิยาเทติตกแต่งไทยธรรมมันภทติปิรันทติตกแต่งร่างกาย58ทัปเปตวาทัปเปติปฏิทัปเปติตั้งของไว้วางของไว้ตั้งตนไว้ปฏิฐาเปติยังให้ตั้งไว้ปฏิฐาสิตั้งมั่นตั้งอยู่เองทัตถวาอัฏฐาสิยืนอยู่ดำรงอยู่59อภิรูหติอารูหติ
ขึ้นขี่พาหนะหรือสัตว์หรือขึ้นสู่ที่สูงอุตตรติขึ้นจากน้ำอุคัชชติลอยขึ้นไป60โอโลเกติมองดูเพราะยังไม่เห็นปัสสติเห็นเพราะมองดูแล้ว61นิกุจฉติปฏิกุจฉติครอบครองเอาฝาครอบปฏิปัจฉติครอบครองทรัพย์สมบัติปริคันหาติครอบครองสถานที่สิงรอบอยู่บริเวณปริยาเทปริยาธาติครอบงำจิตใจเหนื่อยอ่อนหมดแรงอภิภวติครอบงำกิเลสข่มกิเลสไว้62วัสสติปวัสสติฝนตกวงเล็บปีฤดูฝนปุงนะปุงวัสสะพัสติของตกพังโฉบลงจมดิ่งโรยลงหลุดอัฏฐังคะเมติพระอาทิตย์ตกปะตะติของตกหล่นร่วงแทงลูกปะปะตะติตกลงไปล้มพัดตกไปปฏิชานาติตกลงยอมรับวงเล็บให้สัญญารับรองตกลงแสดงความเห็นชอบ63ปหารติตีคนตีสัตว์เตะถีบดีดอาโกเตติตีกองวงเล็บเคาะทุบตีต่อยอัคคาเปติตีราคา64คันหาติรับของทั่วไปคว้าจับฉวยเชื่อถือคำตั้งชื่อปริคันหาติรับประเคนรับแบบมีพิธียึดถือกำหนดสำรวจอธิวาเสติรับนิมนต์อยู่รอคอยอดทนตกลงสัมปติชติรับปากรับรองรับแข็งแรงปฏิสุนาติรับคำวงเล็บรับพร้อมตอบรับการรับอารมณ์สเมติรับกันเหมาะกันประชุมรำงับพบกันมาพร้อมสมาธิยติรับศีลรับด้วยใจสมาทานถือศีลถือเอาพร้อม66ภารติโปเสติเลี้ยงดูเลี้ยงคนเลี้ยงสัตว์ปริวิสติเลี้ยงพระเลี้ยงแขกเลี้ยงแบบรับรองเต็มที่สันตัปเปติเลี้ยงจนอิ่มหนำวัตเตติเลี้ยงให้เจริญเติบโต67ทัสเสติแสดงรูปธรรมเทเสติแสดงนามธรรมทีเปติแสดงอธิบายให้แจ่มแจ้งยิ่งขึ้นนิทธิสติแสดงออกแสดงไขวิทธาเรติแสดงให้พิสดารอภัทธิสติแสดงอ้าง68คตะเตติเสียดสีกระทบคังสติสีกระทบนิมัฏฐติสีไฟ69นินทโนคนยากจนคนไร้ทรัพย์ทรินโทคนเข็นใจคนไร้ที่พึ่ง
ทุกขโตคนตกยากคนลำบาก70ขุททกะน้อยด้วยขนาดอัปปะน้อยด้วยจำนวนจูละอนุน้อยด้วยรูปร่าง71อนุกะเมนะโดยลำดับก่อนหลังอนุบุเพนะโดยลำดับขนาดสถานที่และเวลาปฏิปาติยาโดยลำดับบุคคลสถานที่เวลา72มะระติมะโตมะริตพังเขาตายเองมาเรติมาริโตมาเรตโพเขาฆ่าคนตายหรือคนถูกเขาฆ่าตายมาเรเปติมาราปิโตมาราเปตโพเขาใช้ให้ผู้อื่นฆ่าคนตายเขาถูกใช้ให้ฆ่าศัพท์ที่ใช้แทนกันได้ 1. ครั้งนั้นใช้อัฏฐะตะโต 2. ในระหว่างใช้อันตราอันตเร 3. เสมอเนืองประจำใช้นิจจังศรัทธาอภินหังอภิคนัง 4. ไม่นานนักใช้นจิรังนจิรัสเสวะ 5. เวลาเย็นใช้สายังเหสายันหะสัมมะเยสายันหะกาเล 6. ศีรษะใช้ศิระศีรษะ 7. ร่างกายใช้กายโยเทโหสรีรังคัตตังอัตตภาโว 8. ญาติพี่น้องใช้ยาติกายาตกาพันธุ 9. น้องชายใช้กนิษโถกนิษฐพาตาอนุโช 10. เพื่อนใช้สหายโยมิตเตสุหันโช 11. พระราชาใช้ขัตติยราชาภูปาโล 12. งูใช้อหิสัปโปอาสิวิโส 13. ช้างใช้หัตถีกรีกุญชโรนาโค 14. ลิงใช้มักกะโตวานโรกะปิ 15. นกใช้สกุนีสกุโนวิหโคทวิโช 16. ทะเลใช้สมุทโธอันนโวสาคโร 17. น้ำใช้ทะกังอุทะกังอุทังฉะลังอัมพุ 18. ศัตรูใช้เชตุริปุอมิเตอริ 19. เมฆใช้เมโควลาหโกอัพพัง 20. ดวงจันทร์ใช้จันโทจันทิมานักขัตตราชาโสโมสสิ 21. ดวงอาทิตย์ใช้อาทิตโจทิวากะโรทินะกะโรสุริโย
รังสิมา22ใกล้ใช้อาสันนะสาสามันตะอันทิกะสันติกะสมีปะอวิทูเร23กว้างใช้วิสาละวิปุละวิถินนะวิทัตตะวิถาระ24เก่าก่อนใช้โปราณะปุราคมะสนันตนะ25งามใช้โสภณะสุภะกัญญาณะจารุกันตะ26ใจดีใช้สุมณะสุจิตตะ27ต่ำช้าเลวทรามใช้หีนะนิหีนะลามกะโอมกะอิตระ28ทั้งปวงทั้งสิ้นใช้สัพพะสมันตะสักกะละนิเสสะอเสสะ29ทั่วไปใช้สาธารณะสามัญญะ30เป็นหัวหน้าใช้บุพังคมะปะมุขะปะทานะโมขะปาโมขะ31เร็วใช้สีคะละหุ32สุดท้ายภายหลังที่สุดใช้ปัจฉิมะปันตะปริยันตะอันตะอันติเม33ภายหลังใช้อัฏฐาปรภาเคอปรภาเคศัพท์ที่นิยมใช้เป็นคู่1บุญบาปบุญยะปาปัง2ความดีความชั่วกุศละอกุศละ3ซ้ายขวาวามะทักขินะ4ข้างบนข้างล่างอุปริเหฐาอุปริมะเหทสิมะ5เพียงใดเพียงนั้นยาวะตาวะยาวตาตาวตา6ฉันใดฉันนั้นยะถาตถายะถาเอวัง7ข้างหน้าข้างหลังปุระโตปัจฉโต8ก่อนหลังปุรังปัจฉา9ข้างนอกข้างในพหิอันโต10เด็กชายเด็กหญิงกุมารโรกุมารีทารโกทาริกา11ขันติโสรัจจะขันติโสรัจจะขมาโสรตาการใช้ศัพท์ที่มีลักษณะคล้ายกันศัพท์นามศัพท์คุณนามศัพท์กริยา1สามัคคีอิทธิลิงความพร้อมเพรียงคุณสมัคคะสามัคคีเป็นหนึ่งอันเดียวประสานกัน2ปริหานิอิทธิลิงความเสื่อมหายนะปริหานะเป็นกริยาทุกขะ3ทุกขะนปุงศัพท์คุณ
ทุกขีทุกขินี4สุขะนปุงสัพคุณสุขีสุขินี5โอกันติอิทธิลิงการเข้าไปการปฏิสนธิกิริยาโอกันโตโอกะมันโตก้าวลงแล้ว6นามนิขันติกิริยานิขันโตนิขัมมันโต7นามวิภัตติอิทธิลิงแบ่งแยกจำแนกกิริยาวิภัตโต8ปมาโทประมาทเลิศเลอเมาคุณปมัตโต9นามประสิทธิอิทธิลิงสำเร็จปรากฏชำนาญกิริยาประสิทโธปรากฏรู้ชำนาญ10นามวินาโสกิริยาวินัสโถ11นามวุฒิคุณวุฒะ12นามวิรุหติวิรุณหะวิรุณหะ13ภวะปุครังวิปุรังกว้างมากใหญ่ไพบูลย์เหลือล้นมุตติอิทธิลิงความพ้นมุตตะกิริยา15โกรัตโกสลันโกสละกุศละโกสละคนฉลาด16อติกันติก้าวล่วงกิริยาอติกันโตอติกะมันโต